ากการสู้เพื่อตัวเองมันเหนื่อยลองเปลี่ยนเป้าหมายมาสู้เพื่อแมวดูค่ะวันที่ท้อแท้ยังมีแมวที่ต้องเลี้ยง ยังมีขี้ที่ต้องเก็บยังมีอาหารเม็ดที่ต้องเทและยังมีอาหารเปียกที่ยังผ่อนไม่หมดค่าไฟค่าผ่อนแอร์ค่าวัคซีนคุณภาพชีวิตดีๆของแมวล้วนต้องใช้เงินถ้าการทำงานมันเหนื่อยท่องไว้ยังมีแมวที่ต้องดูแลหากวันไหนอยากจะลาออกให้ท่องไว้ลาออกแล้วแมวจะเอาอะไรแดกเราเลือกที่จะทำเพื่อแมวได้งานคือเงินเงินคืองานบรรดาลอาหารเปียกท่องไว้หาเงินเพื่อแมวอาหารแมวต้องใช้เงินค่าแอร์แมวต้องใช้เงินพาแมวไปหาหมอก็ต้องใช้เงินแม้ชีวิตจะเฮงซวยแต่